thirsty. He grinned as he stumbled through the bar. Baby, give me some loving. นักสัตว์ EP นี้นะครับผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับอาชีพที่หลายคนอาจจะไม่ได้มาคุกคีเท่าไหร่แต่ว่าน่าจะรู้จักอยู่บ้างแล้วนั่นก็คือครูฝึกสุนัขนะครับซึ่งสถานที่ที่เราจะไปในวันนี้ก็คือคัตสึบิเลียนเป็นโรงเรียนฝึกสุนัขจากนักกีฬาญี่ปุ่นคนหนึ่งที่เขาออกมาทำงานในด้านนี้นะครับนี่เขากำลังสแตนบายให้ข้าวให้น้ำเพื่อที่จะเตรียมตัวเดินนะครับเด็กๆก็เพิ่งตื่นแล้วก็หมาที่เนี่ยเป็นหมาที่มีปัญหานะครับแล้วก็บางตัวอาจจะกัดได้อะไรเงี้ยครับดังนั้นจะต้องระวังเป็นพิเศษนะครับและถ้ามันพลาดหรือที่โดนอะไรลงไปอย่าถ้ากัดแล้วนะครับอย่าสะบัดมือเด็ดขาดตามแรงเขาไม่งั้นแผลเวอร์ห้ามสะบัดเดี๋ยวเวอร์ให้ปล่อยตามน้ำเขาบอกว่าเนี่ยกัดมาแล้ว17ตัวยิ่งเหรอ17คนแล้วมึงทำไงหลังจากนั้นอ่ะก็คิดอยู่ว่าเป็นคนที่18หรือเปล่านิ่งและนิ่งกริบพี่บอกมาแล้วอย่าขยับได้โอเคครับเขาได้แล้วใช่ไหมครับอ๋อให้ผมไปจูงครับผมไม่รู้ว่าผมต้องจูงแหละไปได้ครับผมเข้าได้ไหมสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้คือครูคัตสึนะครับตอนนี้กำลังจัดหมาตอนนี้เท่าที่เห็นนะครับทุกคนก็เขาก็จะจัดแบ่งเป็นกรุ๊ปหมอบีฟมาด้วยรอบนี้โอ้โหแกงไก่ทอดหมาดอมหมดเลยเดินระยะทางเท่าไหร่ครับประมาณ5 โลใช่ไหมฮะอาจจะไม่ถึงนะถ้าไปวันประมาณ4แต่แบมก็โอเคแบมลูซี่กับวอมมี่ได้ครับง่ายๆครับลูซี่วอมมี่Monday morning blues. I open my eyes and I'm greeted by a cute little smile. The world is new with you by my side. Everything is beautiful Tuesday afternoon. I'm calling you home just to hear your voice on the phone. I think of you and I'm not alone. You are everything. รอบนี้เราเดินทางกันมาด้วย New Mazda CX-5 ที่มีทั้งเครื่องยนต์ Sky Active Clean Diesel และ Sky Active Benzene Sport Premium SUV ดีไซน์ใหม่รอบคันเลยครับคันนี้สวยจริงส่วนตัวผมเนี่ยชอบสีบลอนด์ Platinum Cross เป็นส่วนตัวอยู่แล้วด้วยมองมุมไหนก็ถูกใจอะครับส่วนหมาเราเนี่ยก็ชอบกันมากเพราะว่ามีห้องโดยสารที่กว้างขวางสะดวกสบายด้วยอุปกรณ์ชาร์จไฟแบบไร้สาย Wireless Charger ในรถจัดเต็มด้วยเสียง Bose รอบทิศทางกับลำโพง10ตำแหน่งแถมรองรับระบบ Apple CarPlay แบบไร้สายและ Android Auto จะขนของไปทริปต่างๆก็สบายกับประตูท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าพร้อมระบบ Hands Free มาพร้อมกับความปลอดภัย iActive Sense เช่นระบบควบคุมความเร็วรถอัตโนมัติ MRCC แบบ Stop and Go ที่สามารถปรับความเร็วตามรถคันหน้าอัตโนมัติจนถึงจุดหยุดนิ่งและระบบ ABSM ที่ช่วยเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตาขณะเปลี่ยนเลนพิเศษสำหรับเครื่องยนต์ Sky Active Clean Diesel จะมีสวิตช์ MI Drive สำหรับขับขี่ในโหมด Off-road เพื่อให้ขับขี่ได้อย่างปลอดภัยและสนุกยิ่งขึ้นเหมาะสำหรับบ้านที่ต้องการความอุ่นใจในการเดินทางใครที่ลังเลรถ SUV อยู่ผมว่าทุกคนต้องไปลองนะNew Mazda CX-5 นิยามใหม่ของความสุขที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์สวัสดีครับยังจำชื่อหมาตัวเองไม่ได้เลยเต็มซอยอ่ะตอนนี้เต็มซอยเลยนะครับ
คนกำลังขึ้นสะพานลอยนะมาดูดิหมาขึ้นสะพานลอยใครไม่เคยเห็นตอนนี้เราก็จูงมาที่เหมือนน้ำเจ้าพระยาแล้วเหรอ เราอยู่หางแถว ซักผ้าปอมเชียร์ ทำอะไรก็ยอมทำอะไรก็ยอมชอบจัด หนูจะไปไม่เจอเนื้อเลยอะ เจอแต่อะไรกลับไปเจอแต่แป้งนั่นเลย เจอแต่แป้ง นาฬิกาทรงเดียวกันเลย นี่ชื่อตรงแสกกลางยังโดนเท หนุ่มแสก ถ้าเป็นรุ่นผมนี่ ถ้าดูบอลต้องรู้จักทีมชาติโคลัมเบีย ชื่อคาร์ลอส วันเดอราม่า อันนี้เรื่องจริงเดี๋ยวอินเสิร์ตให้ดู นี่ อันนี้คาร์ลอสเมกา คาร์ลอสเมกา ใช่ทรงเดียวกันเมกา กันจังไอ้ไฮเวย์เดียว โอ้โหเพลงขึ้นเลย อุ้ยนี่จังหวะพัดลมมา หลักๆคือเหมือนพี่แจงชอบพุดเดิ้ลก็เลยแบบ ใช่พุดเดิ้ลเหลือเยอะมาก เราก็เลยเห็นไก่ทอดเต็มทั้งหมดในนี้ ๆจริงๆเขากำลังตามหาสีดำอยู่ค่ะตอนนี้ ใครมีฟาร์มเงียบไว้นะ ได้ ไม่ใช่ว่าให้แนะนำ คิดว่าให้แนะน ที่คุณยอดจูงเมื่อเช้าวันนั้นอะวอร์มกับ แบม แบมสองตัวนั้นอะไปช่วยมาเพราะว่าเจ้าของอุบัติเหตุแล้วเสียทั้งบ้านเลย หลังจากที่เราไปเดินใช่ไหมหมาก็เข้าไปพักนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมง ตอนเนี้ยเขาก็ปล่อยหมาออกมาให้ผู้ปกครองนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะทำการฝึกกันอีกรอบหนึ่งเราจะมาดูว่าครูคัตสึเขาจะสอนอะไรกับผู้ปกครองบ้างทุกคน Don't touch Don't touch คือในมุมผู้ปกครองอ่ะครูคัตสึก็จะค่อนข้างดุนะครับแต่ว่าถ้าสังเกตดูดีๆก็คือหมาเนี่ยจะค่อนข้างรีแลกซ์กับครูฝึกนะครับใจดีกับหมาไปดุกับคุณพ่อคุณแม่แทน Jasper go inside เจ๊ใจดีใจเลยได้มาโรงเรียน ภาพที่คุณเห็นอยู่ตรงข้างหน้านี้ก็คือฝูงหมาขนต่อคิวรอเข้าห้องแอร์นะครับ เพราะว่าร้อนตลกมากเมื่อกี้เพิ่งอยากออกมาเอง Okay, one more time. Come. Okay. Backward. Back. Yes. Yeah. Good. Okay. Pivoting. One circle left and go up. Yes. Okay. That. Bye. Hook. Yes. Great. Okay. This is all about the communication. Okay. Example, someone doesn't like someone touching, but you love it. That's why you touching. You don't care of my feeling. That's why someone touching you. Do you understand my point? Right? Yes. Bring on the red hand, sit and walk forward, stand. Yes. Walk. Yes. Sit and keep back, stand. Exactly. Yes. Keep doing. Japanese people feeding Akita as a territorial alert dog always.
if someone come and enter to your home and they start to bark, growl, everything. Okay, so that's why you need to control. That's all. Nothing special. Thank you for coming. Nice to meet you. I am Kazu, owner of Kazuberian Cup. ชื่อ Kazu ครับภาษาไทยไม่ได้ครับ ภาษาไทยไม่ได้ อันนี้หมอบีเป็นคนแปล โรงเรียนฝึกหมาเนี่ยมีหลายแบบ อยากรู้ว่าสไตล์ของที่นี่เป็นยังไง I always simplify the things to teach them what is good, what is bad, what is yes, what is no. As a dog trainer here, they don't communicate well with their own dogs. Dog training คือศิลปะที่ based on science เราต้องดูที่ตัวหมา ดูที่ตัวเจ้าของ ไม่มีวิธีที่ไหนที่ตอบได้ 100% Also, football helped me about the discipline too, because this is football is teamwork. So if I don't keep the team discipline, team cannot win. I put strong discipline in Kazberian. I am sure the staffs are suffering about this, but I have to put. แล้วที่ญี่ปุ่นกับที่ประเทศไทยต่างกันยังไง you can say honest In Japan, example, kids want to have dogs. Always parents say this is a first question. Who gonna take dog walk every morning and evening, twice a day? I always hear from our client, do you walk your dog? They say no, maybe 50%. No? And I ask why. Dirty, romak, ไม่มีเวลา And I ask them back, ไม่มีเวลาทำไมมีหมา Because you have to have a time and you have to satisfy your dog. I always say, you are pangha. Their owner is the problem. Always I say, the dog can learn everything, but who created bad behavior is owner. สวัสดีค่ะ ชื่อน้องธนาค่ะธนาด้วยความที่เขาอยู่บ้านเขา alert มาก ปีนโต๊ะกินข้าว โดดลงมา ก่อนจะส่งมาคือทำใจแบบ 2-3 เดือนนะพอเรามาเห็นเขาจริงๆก็คือแบบนางก็ไม่ได้ดูแบบคิดถึงเรานะแบบมีแต่เราอะคือคิดไปเองแต่เราอะคิดถึงเขาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยคือเขาสามารถเล่นไอ้พวกกิจกรรมข้างในโรงเรียนนะคะพวกฟิตพอหรือ obedience ได้เพราะปกติเขาเป็นหมาที่สติแตกมากมีแผนจะเอาน้องไปอยู่สิงคโปร์ด้วยกันใช่ก็เลยแบบต้องส่งมาฝึกก่อนเพราะว่าที่สิงคโปร์คือเป็นบูลด็อกเป็นสายพันธุ์ที่ต้องห้ามถ้าไม่ได้รับการฝึกอะจะเข้าประเทศเขาไม่ได้ นี่ไงมาแล้วนี่ไงโอ้ยน่ะโอ้ย คอยอ่ะ โอ้โหไหนฮานาลองฝึกพี่เมก้าสิลูก พี่นั่งแล้วเนี่ย ให้มือแล้วอ่ะให้มือ เฮ้ย เราชอบกันเหรอ เฮ้ยโอ้โห ตายเลย ฮานาเนี่ยโดนดุประมาณ2 วีคแรก ไปถึงว่า โดนดุเราอะใช่เราไม่ได้โดนดุข้อดีของที่นี่อะค่ะเขาไม่ดุหมาแต่เขาจะดุพ่อแม่ใช่อย่างยี่เป็งอะค่ะที่เอามาฝึกอะคือทุกคนจะบอกว่ายี่เป็งไม่สามารถฝึกได้เพราะเป็นออทิสติกในหมาแล้วก็เป็นระบบประสาทยี่เป็งอายุ7 ขวบไม่สามารถกินน้ำจากถ้วยได้เลย เราต้องคอยฟีดเขาด้วยสลิงตลอดอะค่ะวันที่มาส่งยี่เป็งก็คือต้องหยิบ iPad มาด้วยบอกครูพัสว่าโทษนะคะรบกวนเปิดเพลงให้น้องฟังหน่อยเพราะว่าคุณหมอบอกว่าให้เปิดเพลง Dog Music ให้หลับครูพัสก็บอกว่าอยู่ iPad อยู่กลับบ้านไปเลยอยู่ทิ้งไว้แค่อาหารกับยาพอ ตัดภาพมาคุณคัตสึกร้องเพลงให้ฟังเมื่อคืน ด็อกมิวสิกสรุปว่าเขาก็อยู่ได้ แล้วตอนนี้ก็คือยี่เป็งวัย7 ขวบสามารถกินน้ำจากถ้วยได้ นี่คือสิ่งที่แบบมหัศจรรย์สำหรับแม่มันมากกูจะบอกว่าตอนกินน้ำพอมันกินได้น้ำตามันไหลอ่ะเหมือนมันซึ้งในตัวเองว่าแบบเฮ้ยได้ ทำได้นี่ น้ำตาไหลตามมันเหมือนกันนะในรอบ7 ปีอะกินน้ำเอง แล้วแสดงสมทบ พี่เป็งเก่งจังเลยอ่ะ คอย เข้าใจความแบบคนเป็นแม่แบบว่าแบบ7 ปีอะที่แบบดูลูกมาตลอดเวลาแล้วแบบวันหนึงเขาทำเองได้แบบ สุดยอด เอ้ยเก่งอ่ะเออเก่ง เอาบนซ้าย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  ไม่เห็นโอ้เก่งมากพี่เป็งคุณครูร้องเพลงปะเนี่ย ก็ร้องเพลงของมันเอง อ๋อ ขาแรป เขาจะแรป อ๋ ข อ องเรา คุณครูแบบเคยเจอแบบเคสไหนที่ว่ายากสุดเลยไหมครับ มันก็ยากแตกต่างกันนะ อ๋อ อย่างพวกเคสพวกหมาก้าวร้าวอะไรเงี้ยก็เข้าสังคมไม่เป็นอะไรเงี้ยก็ยากบางทีหมาบางตัวดีกับคนแต่ไม่เอาหมาเลย แต่บางตัวเนี่ยดีกับหมาหมดเลยแต่กับคนไม่โอเคอย่างคาวาเนี่ยกับหมาด้วยกันไม่มีปัญหาเลย
แต่กับคนเนี่ยจ้องที่จะเล่นงานตลอดแต่เวลาอยู่กับแม่นะอยู่กับคนอื่นไม่เป็นเพราะฉะนั้นเราต้องมาสอนเจ้าของรู้วิธีการควบคุมการจัดการอะไรเงี้ยแต่พวกเฟ้นเนี่ยถ้ามันดุก็คือดุจริงจังเลยนะมันตัวเล็กแต่มันใจใหญ่มันชอบท้าทายฮอกกี้เหมือนกัน งั้นก็แบบแนะนำว่าถ้าสมมติใครอยากเรียนก็ศึกษาดีๆ ใช่จริงๆอย่าเป็นเหมือนบ้านนี้คือเราไม่รู้จริง ๆ ค่ะ คืองอกมา3ตัวคือแบบกัดกันจะตายจริงๆ อยากเรียน ว้าวซุปเปอร์โอเค เล่นกับบ้านเขาก่อน ฮัลโหลไปจริง Good boy เด็กดี อ๋อนี่คือเรียนเสร็จแล้ว ไม่นาน ก็คือฝึกแป๊บเดียวถ้าได้ก็คือได้อ่ะนั่งลงลูกโอ้อยากได้มากนั่งอยู่ที่นี่จะดีอย่างก็คือทุกคนสักได้หมดเลย ไม่ใช่เฉพาะครูฝึกสักได้ ให้มันทุกครั้งเซตดาวดาวแบง อันนี้แอบสังเกตมาก็คือพี่คัตสึเนี่ยก็จะสติ๊กกับเจ้าของมากๆ แต่ว่าผมก็แอบเห็นบางโมเมนต์ที่ลูกศิษย์หรือว่าน้องๆอ่ะกับดูรีแลกซ์กับครู อันนี้เป็นเพราะอะไร For me, most important thing, I try to communicate. I satisfy them their instinct, such as go to explore together or training together. However, I am not good enough at the communication with people. Okay I see อยากถามครูคัตสึว่าเคสที่มันมาบ่อยๆอะครับปัญหาหมา Overprotective, no? Maybe. Yes, separation anxiety from the owner. They think dog cannot stay without me. I always ask them back, maybe you cannot stay without your pets. Yeah. You got many experience before to train many breeds of dogs, right? So which breed, in your opinion, like is the most difficult to train? Human species. No? Human species My example, some really large breeds, it's quite, we have to be careful how to approach to the dog, especially who has aggression or something. Okay, small dog maybe even has aggression, we can cope. We can address everything, no problem. But if big dog, physically difficult to control them. Yeah, but as everybody said, maybe human species most difficult. อย่างเมื่อเช้าเราก็ได้เดินกับครูคัตสึมาอะไรอย่างเงี้ยครับอยากรู้ว่าการเดินทุกเช้าเนี่ยมันช่วยยังไงบ้าง As I said that this is dog instinct. Dogs want to explore, so we provide this activity with the dogs, and this is also good for bonding. Yes, because we take them outside. What they love. แล้วถ้าคนไทยอยากจะแบบเริ่มพาหมาเดิน Buy leash, hook the leash, go outside together. โอเค ก็คือเริ่มทำเลยเริ่มทำไม่ยาก แต่ใส่เสจุงด้วยนะใส่เสจุงด้วย ใช่ใช่ ใส่เสจุงด้วยทำเลย If dog hesitates, scared of something outside or not confident, that's why dog trainers are here. พอพูดถึงการพาไปจูงอะไรเงี้ยเหมือนมันเชื่อมโยงกับเรื่องกฎหมายครูคัตสึคิดยังไงที่ประเทศไทยไม่มีการคัดกรองเจ้าของ ไม่มีการลงทะเบียนสัตว์เลี้ยง Also, government can help because when I was young, there were a lot of stray dogs in Japan. That time I was in Yokohama. But after that, the government starts to maybe pick, or I don't know. And yeah, then after that, maybe we start to think more serious. About feeding dogs. อะไรคือความสุขของการเปิดโรงเรียนแล้วก็เป็นครูฝึกสุนัข Of course, if dog is getting better behaviorally and physically, then I can feel happy. I always say to the client, they can hate me, no problem, but they have to look at their own dogs. หมาไม่โดนดุเลย แต่คือครูบอกว่าต้องจับแม่เข้ากรงเรียน แต่ครูน่ารักนะที่ไม่เคยโกรธครูที่รู้ว่าเขารักน้องทุกตัว แล้วคิดดูเลยจากสบ้าระดับ 3 จากไม่มีกล้ามเนื้อ ไม่กล้าวิ่งขึ้นอะไรทั้งนั้น ตอนนี้คือวิ่งขึ้นบันไดเพราะอะไรเพราะมาฝึกทำกายภาพแล้วอะกล้ามเนื้อเขามีไงมันคุ้มมากสำหรับพี่ข้อนี่คือคุ้มมาก ใครที่มาเข้าคอร์สอะค่ะ30 วันของเรียน คือเราจะให้อยู่เหมือนโรงเรียนประจำแต่ใน 7 วันแรกอะเราจะไม่ให้ผู้ปกครองกับน้องเจอกันเลย เป็นการปรับทั้งผู้ปกครองทั้งน้องด้วยว่าให้อยู่แบบแยกกันบ้างน้องจะได้แบบโฟกัสจุดอื่น
นอกจากพ่อแม่ได้เจอเพื่อนๆได้ทำกิจกรรมต่างๆทางโรงเรียนนะคะจะมีเหมือน after service จ่ายเงิน30 วันก็จริงค่ะแต่ว่ากลับมารับเซอร์วิสทั้งการเดินการมาออกกำลังกายฟิตพอหรือการอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็คือไปถึงการป่วยหรือว่าเราก็จะประสานงานกับทางสัตวแพทย์ให้คือเหมือนน้องอยู่ในคอร์สแต่ว่าคอร์สเนี้ยจะอยู่กับน้องตลอดชีวิตเลย old dogs or kids dog is better to train. Age doesn't matter. However, of course, if puppy stage, it's easy to train physically, mentally, behaviorally, everything, environmentally as well. Easy to train. ครูคัตสึก็แนะนำว่าเอาไม่เกินขวบค่ะจะง่ายเด็กเหมือนผ้าขาวอ่ะคนก็เหมือนกันหมาก็เหมือนกัน แต่ว่าไม่ใช่ว่าหมาแก่จะฝึกไม่ได้เลย แต่หมาแก่จะมีปัญหาเรื่องสุขภาพด้วยส่วนหนึ่งที่เป็นปัญหาแฝงที่ทำให้เขามีปัญหาพฤติกรรมก็อาจจะยากกว่า It's like a funny question, but you can answer in informative way. There's a lot of Thai dog in this academy. So do they understand English? ไปออโกหยุดอโนอะไร Some clients ask me which language I am teaching their dogs. Language is not priority. They are communicating with body language. So even I say to my dog, sit, none. If I do the same body language, they will do the same. Of course, if you want the dog to be sharper or maybe going to the test, then you have to make sure that which language you will use. เนื่องจากมันเป็นคำถามที่เป็นประจำ EP แต่ละ EP ไปแล้วไซบีเรียนทำไมชอบหลง มองหน้าเลยอะ Basically, this is about they are not satisfied to stay with the owners. That's why they want to escape and they want to explore. อีกอย่างหนึ่งคือเจ้าของนะไม่เข้าใจลักษณะประจำพันธุ์ด้วยมากกว่า ประกาศเช้าเจอ ประกาศ เย็ เช้าน เจอเย็นสเปซด้วยการเลี้ยงดูด้วยอย่างไซบีเรียนที่นี่ก็ไม่เคยหลง เพราะว่าพาเดินออกบ่อยจนแบบอยากอยู่บ้านนอนจ้าอะไรอย่างเงี้ย อ้าวมาเลยอะเหมือนรู้ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเลี้ยงไซบีเรียนต้องศึกษาพฤติกรรมน้องดีๆนะครับ I made up for the loss. Took some time to think it over. I reduced all the costs. Feeling lighter. It's a sunny day. It's a sunny day. We took some time to decide what words to rhyme and it feels so fine. Now it blows my mind. Tear down the walls and reclaim the Albert Hall 'cause it feels so fine. Now it blows my mind. I am someone to trust. แล้ววันนี้เราต้องขอขอบคุณ New Mazda CX-5 ที่พาเรามารับประสบการณ์ใหม่ๆในวันนี้ นอกจากนี้ทาง Mazda ก็ยังมีกิจกรรมให้ชาวน้อน Guta Story และลูกค้า Mazda หรือ Mazda Family มาร่วมสนุกลุ้นรับรางวัลจาก Mazda สามารถไปตามกันได้ที่ Facebook Mazda Thailand Official ครับ วันนี้ก็ขอบคุณครูคัตสึแล้วก็เรียนด้วยนะครับ Thank you very much. Thank you very much. Yeah. ปรบมือให้ครูคัตสึนะขอบคุณนะครับคำถามสุดท้ายเชียร์ทีมอะไรครับ What is my favorite part? Football team Everybody different, no?